ตั้งดินตั้งฝ่าตั้งยาแคทมอนโมคคลานตั้งก้อนเมืองคอนตั้งลางนับพันปีที่เมืองนี้ก่อตั้งยืนยงอยู่อย่างถึงอยุธยาจากราชวงศ์สีธรรมอโศกราชจารึกประวัติศาสตร์ว่าปกครองทารา